สวัสดีค่ะนัดอยู่ดีๆดูแลอารมณ์จัดการตัวเองในชีวิตประจำวันค่ะสัปดาห์นี้เราก็ยังอยู่กับหัวข้อการดูแลสมดุลของกายและจิตนะคะหลังจากสัปดาห์ก่อนเราได้เรียนรู้กันไปแล้วถึงวิธีเรียกคืนสมดุลให้กับวาตาของเราวันนี้เราก็จะมาต่อกันกับการดูแลพิษตาค่ะตอนนี้นัดสร้างเพลย์ลิสต์อายุรเวทพื้นฐานแบบไม่ใช้ศัพท์ยากไว้ให้แล้วนะคะถ้าใครพลาดชมตอนไหนก็ไปจิ้มดูย้อนหลังกันเองได้เลยค่ะแล้วก็อย่าลืมทำแบบทดสอบประเภทของกายและจิตนะคะวันนี้เราก็จะมาต่อกันโดยการดูแลพิษตาที่แสนจะเดือดดาลของเราให้เขาสงบลงบ้างค่ะถ้าเกิดตอนนี้คุณจะต้องเก็บความรู้สึกที่มันแสนจะคับอกคับใจเอาไว้ต้องกดความรำคาญต้องกลั้นความโมโหหรือบางทีคุณอาจจะเก็บกดไว้ไม่ไหวแล้วระเบิดตุ้มออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าอย่างนั้นเนื้อหาในวันนี้เนี่ยเหมาะกับคุณมากๆเลยค่ะวันนี้อยู่ดีๆคุยกันเรื่องนี้ค่ะมาทบทวนกันก่อนว่าถ้าเกิดมีพิษตามากเกินไปจะเป็นยังไงนะคะตอนแรกเนี่ยมันก็จะอยู่ในระดับจิตใจก่อนก็คือมันจะแสดงออกมาในรูปแบบของความโกรธหงุดหงิดงุนง่านรู้สึกต่อต้านรู้สึกคนนี้เป็นศัตรูเกิดเป็นความเกลียดขึ้นมานะคะแล้วก็เกิดการด่าทออยู่ในใจว่าแบบด่านี่ก็คือด่าได้ทั้งด่าตัวเองแล้วก็ด่าคนอื่นอยู่ในใจนะคะแต่ถ้าเกิดเราเก็บอาการไว้ไม่อยู่ล่ะมันหลุดออกมายังโลกภายนอกแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นการกระทำที่เหมือนภูเขาไฟระเบิดเลยค่ะก็คือแบบล้มโต๊ะเกรี้ยวกราดใช้ความรุนแรงนะคะด่าทอแบบเจ็บแสบวิพากษ์วิจารณ์แบบเผ็ดร้อนนะคะเถียงแบบหัวชนฝานะคะไม่ฟังใครทั้งนั้นนะคะแล้วก็ถ้าเกิดมีใครมาสายหรือส่งงานช้าแบบ5นาทีเนี่ยคือแบบสามารถปรี๊ดแตกแบบระเบิดลงได้เลยแล้วถ้าเกิดเรามีพิษตามากยิ่งขึ้นมากไปกว่านั้นอีกล่ะจะเป็นยังไงมันก็จะเริ่มเกิดอาการที่ตัวแล้วค่ะก็จะเริ่มเห็นแบบผื่นผิวหนังอักเสบนะคะตาอักเสบมีกลิ่นปากมีกลิ่นตัวนะคะแล้วก็แสบร้อนในท้องแสบร้อนในอกอันนี้ก็เป็นอาการหลวมๆคร่าวๆแบบที่พบเจอได้บ่อยๆสำหรับคนที่มีพิษตาเสียสมดุลค่ะคีย์เวิร์ดแรกสำหรับคนที่มีพิษตามากเกินไปนะคะก็คือคำว่าความพอดีค่ะเวลาที่เรามีพิษตามากเกินไปแสดงว่าเรากำลังทุ่มเทพลังของเราให้กับอะไรสักอย่างหนึ่งมากเกินพอดีนะคะซึ่งของบางอย่างที่ว่านั้นก็อาจจะเป็นการงานความสัมพันธ์หรืองานอดิเรกที่เราจริงจังมากเกินไปก็ได้นะคะเวลาที่เราจริงจังทุ่มเทตั้งใจให้กับอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นเรื่องดีค่ะแต่ว่ามันคือการที่เราใส่พลังลงไปแล้วก็คือใช้พลังของเราจนหมดลงไปกับของสิ่งนี้ใช่ไหมคะแต่ว่านั่นมันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตค่ะชีวิตยังมีอีกด้านหนึ่งด้วยนั่นก็คือการฟื้นฟูร่างกายและจิตใจให้คืนกลับมาฟื้นฟูพลังที่คุณใช้ไปให้คืนกลับมาทั้งสองอย่างนี้เนี่ยมันสำคัญเท่ากันจะมีอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้คุณมีโหมด on แล้วคุณต้องมีโหมด off ด้วยเพื่อเรียกคืนพลังของคุณให้คืนกลับมาค่ะดังนั้นเวลาทำอะไรจะต้องมีสติฟังเสียงร่างกายของตัวเองดีๆรู้ลิมิตของร่างกายของตัวเองนะคะแล้วก็เห็นความสำคัญให้คุณค่ากับการพักผ่อนเพื่อฟื้นฟูพลังกายพลังใจของตัวเองให้คืนกลับมาด้วยเวลาทำอะไรให้ทำแต่พอดีค่ะคีย์เวิร์ดถัดมาสำหรับคนมีพิษตามากเกินไปก็คือเติมความเย็นให้กับชีวิตด้วยค่ะง่ายๆก็อาบน้ำเย็นแทนน้ำร้อนนะคะหรือว่าเลือกใส่เสื้อผ้าในโทนสีที่มันเย็นตาสบายใจค่ะเช่นสีฟ้าสีเขียวหรือว่าสีขาวนะคะเวลาเราใส่เสื้อผ้าในโทนสีเนี่ยมันจะทำให้บรรยากาศแวดล้อมรายล้อมตัวเรามันเย็นขึ้นสบายใจขึ้นนะคะช่วงนี้ก็งดใส่สีมืดๆทึมๆหรือว่าลายเจ็บๆลายดุๆไว้หรือว่าสีสดๆไปก่อนนะคะเลือกใส่อะไรที่สบายตาสบายใจก่อนค่ะกับสื่อบันเทิงก็ได้เหมือนกันนะคะไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงเล่นเกมฟังพอดแคสต์หรือว่าหนังสือที่เราอ่านเนี่ยคุณก็สามารถเลือกรับสารที่มันย่อยง่ายเบาสบายแล้วก็หรือถ้าสามารถดูแล้วหัวเราะได้ก็จะยิ่งดีค่ะช่วงนี้เนี่ยขอให้งดการเติมความเครียดเข้ามาให้ตัวเองนะคะพวกที่ใช้ความรุนแรงดราม่าเข้มข้นพวกหักเหลี่ยมเฉือนคมโหดเนี่ยพักก่อนนะคะเลือกอะไรที่มันย่อยง่ายดูแล้วสบายตาสบายใจเลือกฟังเพลงที่มันแบบสบายจะดีกว่าถ้าคุณชอบ Aroma Therapy นะคะก็ลองเลือกกลิ่นที่มันเป็นกลิ่นหวานหรือว่ากลิ่นเย็นค่ะเช่น Sandalwood Mint Lavender หรือว่ากลิ่นมะลินะคะ
เวลาที่เราสูดลมหายใจเราได้กลิ่นพวกนี้เข้าไปมันก็ส่งไปถึงสมองเนาะมันก็จะช่วยให้เราคลายความวิตกกังวลคลายเครียดแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นนะคะช่วยเราในการปรับสภาพอารมณ์ของเราได้ค่ะแล้วก็คุณควรจะหาเวลาไปรับพลังจากธรรมชาติด้วยนะคะเดินเล่นในที่ที่มีต้นไม้เยอะๆที่มีน้ำไหลนะคะแต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่สามารถปลีกตัวแบบไม่สามารถขอวันหยุดได้เลยจริงๆเนี่ยให้คุณมองพระอาทิตย์ตกดินหรือไม่ก็มองพระจันทร์ค่ะถ้าเกิดยังไม่เลิกงานก็มองจากหน้าต่างที่ทำงานก็ได้นะคะแค่มองดูนิ่งๆไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะเวลาที่เรามองพระอาทิตย์ตกดินหรือว่ามองพระจันทร์นิ่งๆแบบนั้นเนี่ยแค่นั้นคุณก็จะรู้สึกถึงความสงบที่มันเกิดขึ้นข้างในตัวคุณนะคะองค์ประกอบสำคัญที่เราจะต้องใส่ใจเพื่อปรับสมดุลให้กับพิษตาของเรานะคะก็คืออาหารค่ะเราต้องใส่ใจสิ่งที่เรากินนะคะเวลาที่เรามีพิษตามากเกินไปอยากให้คุณกินอาหารที่มีรสหวานฝาดขมนะคะแล้วก็ลดอาหารที่เป็นรสเค็มเผ็ดเปรี้ยวลงนะคะนั่นแปลว่าเราจะต้องงดของหมักดองด้วยนะคะของหมักดองได้แก่อะไรบ้างเช่นขนมปังค่ะขนมปังเกิดจากการหมักยีสต์นะคะชีสโยเกิร์ตกิมจิมิโซะปลาร้าขนมจีนหรือว่าแอลกอฮอล์ก็เหมือนกันแอลกอฮอล์ก็เกิดจากการหมักหมกใช่ไหมคะดังนั้นช่วงนี้ต้องงดแอลกอฮอล์ก่อนนะคะเวลาที่นัดบอกว่าให้กินของที่มีรสหวานด้วยไม่ได้แปลว่าให้เติมนมข้นหวานหรือตักน้ำตาลใส่ลงไปเลยจ้านะคะไม่ใช่นะคะนัดหมายถึงให้คุณรับรสหวานจากธรรมชาติด้วยนะคะข้าวหอมมะลิมีรสหวานอยู่แล้วตามธรรมชาตินมจืดมีรสหวานอยู่แล้วตามธรรมชาตินะคะองุ่นดำองุ่นแดงนะคะมะพร้าวมีรสหวานอยู่แล้วตามธรรมชาติหรือว่ากะหล่ำปลีมันม่วงแครอทนี่ก็มีรสหวานอยู่แล้วตามธรรมชาติลองสังเกตรสชาติของสิ่งที่คุณกินว่าจริงๆแล้วมันมีรสชาติอะไรอยู่บ้างนะคะคุณจะรู้สึกสนุกกับรสชาติอาหารขึ้นเยอะเลยค่ะแล้วก็จุดหนึ่งก็คือเมื่อกี้นัดบอกไปใช่ไหมคะว่าคีย์เวิร์ดสำคัญสำหรับคนที่มีพิษตามากเกินไปคือเราจะต้องเติมความเย็นมาสู่ชีวิตนั่นไม่ได้หมายความว่าให้กินน้ำแข็งกินน้ำเย็นกินน้ำปั่นเข้าไปเยอะๆไม่ใช่นะคะเพราะว่าการกินน้ำแข็งเนี่ยในทางอายุรเวทถือว่ามันเข้าไปรบกวนระบบการย่อยทำให้ลดประสิทธิภาพในการย่อยของเราให้ทำงานได้ไม่ดีค่ะดังนั้นสิ่งที่คุณควรจะทำในตอนนี้ก็คือดื่มน้ำเยอะๆดื่มน้ำเปล่าอุณหภูมิห้องนี่แหละค่ะดื่มน้ำเข้าไปมากๆนะคะเพื่อทำให้ลดความร้อนในร่างกายของเราลงก็จะช่วยได้ค่ะใส่ใจในการกินให้มากขึ้นกินให้เป็นแล้วก็ลดปริมาณสิ่งที่ไม่ควรกินลงนะคะอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องการออกกำลังกายค่ะปกติคนที่เป็นพิษตาเนี่ยเขาก็จะชอบออกกำลังกายอยู่แล้วแต่ว่าจะชอบออกกำลังกายหักโหมจนเกินไปนะคะเวลาที่มีพิษตามากเกินไปขอให้คุณออกกำลังกายแค่พอดีแต่ว่าไม่ได้รุนแรงหรือว่าหักโหมมากจนเกินไปค่ะกีฬาที่เหมาะกับคุณตอนนี้ก็อย่างเช่นว่ายน้ำวิ่งจ็อกกิ้งปั่นจักรยานเป็นพวกโยคะพิลาทิสหรือว่าไทชิในกลุ่มประมาณนี้เป็นต้นนะคะเครื่องมือสำคัญตัวสุดท้ายที่น่าจะมาแนะนำให้คุณรู้จักในวันนี้เรียกว่าการฝึกหายใจค่ะวิธีฝึกหายใจเนี่ยจริงๆแล้วมีหลายรูปแบบมากเลยนะคะแต่ว่าถ้าวิธีง่ายที่สุดก็คือแค่หายใจเข้าออกให้เป็นจังหวะที่สม่ำเสมอค่ะลองทำดูนะคะหายใจเข้าช้าๆนับในใจ1 2 3 4หายใจออกผ่อนลมหายใจออกช้าๆนับ1 2 3 4แล้วก็คอยสังเกตลมหายใจเข้าออกเข้าออกของตัวเองอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะทำต่อเนื่องประมาณ 5-10 นาทีค่ะจะช่วยทำให้คุณรู้สึกมีสมาธิมากขึ้นลดความฟุ้งซ่านแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกสงบมากขึ้นด้วยค่ะคุณสามารถฝึกกำหนดลมหายใจง่ายๆแบบนี้เนี่ยวันละหลายครั้งได้เลยนะคะเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนค่ะหรือว่าเวลาที่จะต้องรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งเช่นรอข้าวรออาหารมาส่งรอปริ้นงานหรือว่าเข้าคิวรออะไรสักอย่างหนึ่งคุณสามารถฝึกกำหนดลมหายใจแบบนี้ได้นะคะยิ่งทำบ่อยก็ยิ่งจะได้รับประโยชน์ค่ะการรักษาสมดุลเนี่ยมันไม่ใช่กิจกรรมที่ทำครั้งเดียวจบนะคะแต่ว่ามันเหมือนกับการออกเดินทางมากกว่าค่ะเราก้าวออกไปเราก็ทำซ้ำทำอย่างสม่ำเสมอเนี่ยมันถึงจะทำให้เราก้าวหน้าใช่ไหมคะ
คอยฟังเสียงร่างกายของเราดีๆค่ะร่างกายพยายามสื่อสารกับเราตลอดเวลานี่แหละค่ะเวลาเราได้ยินเสียงของเขาแล้วเราปรับสิ่งที่เราทำในชีวิตเราปรับวิธีการใช้ชีวิตของเราเนี่ยให้เหมาะสมกับเขามันก็จะช่วยให้เรารักษาดูแลสมดุลของร่างกายและจิตใจของเราไว้ได้เป็นอย่างดีค่ะตอนนี้มีใครที่มีพิษตามากเกินไปบ้างไหมคะหรือว่ารอบๆตัวคุณกำลังเจอใครที่มีพิษตามากเกินไปหรือเปล่าด้วยวิธีการที่คุณเรียนรู้ในวันนี้มีตัวไหนอยากจะหยิบไปลองใช้บ้างเขียนมาเล่าให้ฟังตรงช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะนัดจะรออ่านอยู่ค่ะส่วนใครที่มีคาฟามากเกินไปนะคะขี้เกียจง่วงนอนไม่มีแรงอยู่ตลอดเวลานะคะสัปดาห์หน้ามาเรียกคืนสมดุลให้กับคาฟาของคุณด้วยกันค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันขอบคุณที่ติดตามรับชมอยู่ดีๆ Live Well อย่าลืมว่าคนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์ดูแลตัวเองทุกท่านสวัสดีค่ะ